สวัสดีครับผมช่างกล้าชลบุรีครับผมรีโวนี้อยู่ในโปรเจกต์ติดของECU ร่วมกับโตโยต้า1 ใน 6ครับผมวันนี้คอนเซ็ปต์การทำก็คือจะเป็นสไตล์เทอร์โบมิดดี้เครื่องโมดิฟายเต็มแล้วจุดเด่นเลยที่อยากให้ชมก็คือด้วยเรื่องงาน CNC ทุกอย่างจะเป็น CNC หมดชุดแรกในโลกก็จะว่าได้นะครับคันนี้ผมก็ได้เพื่อนก็คือต้นช็อปครับผมสีชาที่จัดการเรื่องห้องเครื่องให้ไม่ว่าจะเป็นงานบิลเลตกับทุกอย่างก็เขาทำให้สไตล์ผมช่างกล้าเลยก็คือผมชอบสายคลีนครับเรียบไม่ค่อยต้องการเรียบต้องการสะอาดYou said you don't know how to love. I could show you. Let me ease your mind. เพื่อนๆนั้นใดสนใจอยากโมดิฟายหรือไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนี้ก็ติดต่อผมได้ช่างกล้าชลบุรีใน Facebook หรือเพจหรือเบอร์โทร 0868171499 โมดิฟายทุกอย่างครับผมไม่ว่ารถใช้งานรถแข่งสนามหรือตกแต่งสวยงามเราก็จัดการให้ได้หมดครับผมเดี๋ยวฝากเพื่อนๆพี่ๆติดตามรถคันนี้ในนิตยสาร XO Auto Sport เล่ม 276 ครับผมติดตามมันได้ครับ